เหนื่อยจนหอบแหกเหงื่อไหลย่อยปานอาบน้ำพอแนมเบิงฝ่าตะเว้นกระตุงหัวแปะเทียงตรงพอดีพรานเพชรเลยถอนหายใจยาวๆแล้วหันมาเว้ากับครูทิมเอ้ยขืนยางวนอยู่จังสี่เฮาสิขาดใจตายก้อนพ่อทางออกเด้ค่อยว่าเฮาเศร้าพักซะก่อนหาแนวลงท้องให้พอมีแห้งแล้วคอยมาสุมหัวคืดหาทางแก้เพชรบักสมิงเถ่าตัวนี้เอาให้มันหูสำนึกโลดครูทิมพยักหน้าเห็นด้วยทั้งสองคนเลยซอยกันใส่มีดหมอขุดหาหัวเผือกหัวมันปลาแถวนั้นมาได้เศร้าหนึ่งกำมือหนึ่งฝ้าวก่อไฟกองน้อยๆเผากินห่อนๆพ่อให้มันตกหอดทองประทั่งความหิวไปก่อนกินไปกะเลี้ยวซ้ายแล่ขวาไปย่านบักสมิงมันสิลอยมาตะปบเอาทั้งหลังพอกินเผื่อกินมันอิ่มพ่อมีแห้งพรานเพชรเพิ่นกะบ่เว้าพร่ำทำเพลงบ่พูดพร่ำทำเพลงเพิ่นล่วงมือเข้าไปในถงยามเทเอาลูกปืนตะกัวเม็ดกลมๆหลาย10 นัดออกมากองร่วมกันไว้เทิงใบตองกล้วยป่าพรานเฒ่านั่งขัดสมาธิลับตาพริมสีหน้าขึงขังปานพระร่วงแล้วเริ่มตั้งนะโมบริกรรมคาถาปลุกเสกลูกตะกัวทันทีโอมพยัคฆาพยัคโคมัจจุราชฉะอหังปิดตังโอมลูกตะกัวนี่จงกลายเป็นหอกเป็นดาบทะล่วงหนังเหนียวของบักสมิงอาคมให้หมุนอุ้ยปุ้ยเพี้ยงเพิ่นเป่าม่นพวงใส่กองลูกปืนตะกัวลูกปืนพวกนั้นสั้นกึกฮ้อนจีปานทานไฟแสงสีแดงวาบขึ้นมาคราวเดียวกระดับไปพรานเพชรลืมตาขึ้นมาสะแยะยิ้มจับลูกปืนตะกัวอาคมยัดใส่กระเป๋าเสื้อมือนี่ล่ะสิเอาลูกปืนพวกนี้ล่ะไปเจาะกระบาลบักสมิงเถ่ากับทำลายสิ่งอาถรรพ์ในป่าดงนี่ให้มันราบเป็นหน้ากลองเอากาแฟคอยเบิดแก้วพอดีงานนี่พรานเถ่าเพิ่นงัดของดีมาสู่แล้วเด้อพี่น้องบ่ย่อมเป็นเหยื่อให้มันล่าฝ่ายเดียวดอกมาติดตามกันตอนหน้าเด้อพี่น้องว่าสงครามระหว่างคนกับสมิงสิจบลงจังไดมื้อนี้คอยไปก่อนเด้อหลังจากที่หลงป่าหาทางออกบ่พอจึงหาอาหารใส่ท้องหลังจากพรานเพชรรายคาถาปลุกกระสุนให้เป็นกระสุนอาคมเสร็จเรียบร้อยทันใดนั่นพี่น้องเอ้ยลมพัดวื้อผ้าเอากลิ่นข้าวเน่าเหม็นหึงสาดเข้าดังฟึบตามมาด้วยเสียงห้องโหยหวนปานผีเปรตขอส่วนบุญกรีดซอยคอยแน่กรีดฝูงผีคร่ายตัวซีดเผือดในตาสีเขียวเรื่องแสงพากันพุ่งพรวดออกจากเงามืดลอยละลองเข้ามาหาพรานเพชรกับครูทิมปานห้าฝนตกลงมายามแรงพรานเพชรบรอสะเพิ่นสาดลูกปืนอาคมลูกปลายใส่ฝูงผีพร่ายยิ่งกระจุยกระจายปานใบไม้หล่นย่ามลมพัดเสียงฝูงผีพร่ายห้องโหยหวนปานสิขาดใจดังลั่นป่าแต่ทว่าพี่น้องเฮ้ยครูทิมกระใส่เขียวหมูตันฟาดใส่ฝูงผีจนแขนลาพร่านเท่าเพชรกับบรรจุปืนยิ่งจนเมื่อยหอบแหกเหงื่อไหลย่อยปานอาบน้ำพอล่วงมือเข้าไปในถงยามแนมเบิงลูกปืนอาคมที่กองร่วมกันไว้เทิงใบตองกล้วยป่าถึงกับหนาซีดปานไก่ต้มลูกปืนอาคมเบิดท่าเหลือลูกโดดเพียงลูกเดียวเท่านั้นจังหวะนั่นเองฝูงผีไพร่โดมกำจัดจนเบิดสิ้นเสียงนกเสียงกามิดซี่ลีกลิ่นสาบสางเน่าเหม็นหึงลอยมาแทนที่เงาดำทะมึนลายเหลืองคาดดำโตบักเอกเสือสมิงเถ่าคอยปรากฏตัวออกมาจากเงามืดมันสะแยะยิ้มกว้างจนเห็นแขวแหลมๆสีเหลืองอ๋อยพร้อมเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงต่ำแต่กังวานทรงพลังว่า สมนำหน้าพวกมึงเนาะกูกันหลอกให้มึงยิ่งจนเบิดลูกปืนอาคม
มือนี่กูสิจัดการพวกมึงทั้งคู่ให้ราบคาดเป็นนากลอง สมิงเถ่าสะแยะยิ้มแบบสะใจปานว่างานนี่กูชนะขาดลอยพร่านเท็ดแนมเบิงเสือสมิงตัวบักเอกย่างอัดอาดเข้ามาถึงกับนาซีดปานไก่ต้มเพิ่นหู้ทันทีว่างานนี่งานเข่าครูทิ่มซะแล้วแต่พร่านเถ่าก็บ่ได้ว่างใจเพิ่นล่วงเอางัวธนูกับลูกแก้วอาคมจากถุงยามแอบกระซิบกับครูทิ่มเบาๆน่าเครียดว่าครูทิ่มซอยทวงเวลาให้ข่อยแน่ข่อยสิบรรจุกระสุนอาคมลูกสุดท้ายเป็นลูกตายหนึ่งลงปืนแกลบของข่อยให้ได้เพื่อจัดการกับบักสมิงเท่าให้ได้มือนี้เฮาสิต้องชนะมันให้ได้พร่านเท่ากำลูกแก้วอาคมแน่นส่วนครูทิมกำงัวธนูทองแดงปานสิขาดใจครูทิมพยักหน้าเด็ดเดียวบ่มีคำว่าย่านอีกต่อไปเล่าหยิบงวดธนูทองแดงขึ้นมาพนมมือสีหน้าขึงขังปานพระประธานแล้วก็เริ่มตั้งนะโมบริกรรมคาถาปลุกงวดธนูขึ้นมาเป็นคู่ต่อสู้เพื่อทวงเวลาให้พร่านเพชรโอมวัวธนูทองแดงองค์ขรักผู้ซื่อสัตย์จงกลายเป็นวัวยักษ์ไปเหยียบบักสมิงอาคมเทาให้มุนอุ้ยปุ้ยทันใดนั้นเองเสียงคำร่ามดังกึกก้องที่ออกมาจากรูปปั้นงัวทองแดงบ่ใช่เสียงเสือเด้แต่มันคือเสียงงัวธนูทองแดงคันสุดยอดที่แปลงร่างเป็นวิญญาณงัวสีทองแดงพุ่งพรวดออกจากมือของครูทิมแล้วก็ขยายโตขึ้นโตเท่ากับบักเสือสมิงเท่ามันคำร่ามเสียงปานฟ้าพายืนขวางทางบักเสือสมิงโตบักเอกงานนี้มวยร้องสิขอสู่ตายละบัดเนี่ยกาแฟข่อยเบิดแก้วลุ่นจนเหี่ยวราดแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากงวดธนูปรากฏโตยืนขวางหน้าสมิงเถ่าไว้พร่านเพชรกับเฝ้าบรรจุกระสุนอาคมลูกสุดท้ายลงปืนแก็บคู่ใจอย่างเร่งด่วนหน้าตาเคร่งเครียดเหงื่อไหลใคร่ย่อยย้อนหูดีว่านี่คือโอกาสสุดท้ายด้านงวดธนูของครูทิมกับปทาซ่าตะกุยดินจนฝุ่นตลบและพุ่งใส่สมิงเถ่าแบบทันทีหวังบ่ให้มันตั้งโตได้แต่โดยความจัดเจนของบักเสืออาคมมันแค่กระโดดย้องออกด้านข้างแบบใจเย็นพร้อมกับฟาดกรงเล็บอันแหลมคมใส่ที่ต้นขาหน้าของงวดธนูอาคมเสียงดังฉาดแรงตบเหตุให้งวดธนูเซ่ถลาไปชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ต้นบักเอกดังตูมจนใบไม้ร่วงกรูสมิงเถ่าเห็นได้ที่สะแยะยิ้มสมเพชรีบกระโจนไส้เพื่อปิดบัญชีขยำข้อให้ตายข้ามือแต่วัวธนูของครูทิมกับบ่เป็นหมูเด้พี่น้องมันรีบยันโตขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วใส่ขาคู่หลังดีดโครมใส่หน้าบักสมิงเถ่าเต็มเสียงดังพระเล่นเอาสมิงเถ่าถึงกับหน้าหงายกระเด็นกลับไปที่เดิมเพิ่มเติมคือท่นตึบมึนตึบสายหัวจนสิลุดไปเลยระหว่างสัตว์อาคมทั้งสองสู่กันฟุ้นตลบอยู่นั่นพรานเพชรกับบรรจุกระสุนอาคมเสร็จพอดีเพิ่นยองเข้าไปสะกิดบอกครูทิมเบาๆว่าพร้อมแล้วจากนั้นทั้งสองก็ค่อยจังหวะดีๆอยู่หลังพุ่มไม้เพื่อยิ่งปลิดชีวิตบักเสือสมิงเถ่าจอมอาคมตนนี้ให้ได้สมิงเถ่ากับวัวธนูสู้กันไปมาอย่างดุเดือดพลัดกันรุกพลัดกันรับแต่สุดท้ายด้วยพละกำลังที่มากกว่าของสมิงเถ่าวัวธนูกับพลาดท่าโดนบักสมิงเถ่าตบกระเด็นไปกระแทกหินแล้วตามไปงับข้อวัวธนูทันทีเพื่อปลิดบัญชีขย้ำหวังว่าให้แหลกฆ่าคมเขียวของมันการกระทำของมันเหตุให้มันหันหลังกลับกับคนทั้งสองทันใดนั้นพรานเพชรวัฏาซ่ายกปืนแก๊ปขึ้นแนบลำข้อเล็งเป้าหมายคือรูทวารของบักเสืออาคมพรานเถ่ากลั้นหายใจนิ้วชี้ค่อยๆกดไกปืนเสียงปืนแก๊ปดังสนั่นป้าแตกลูกกระสุนอาคมพุ่งปะทะร่างบักเสือสมิงเถ่าแบบบ่ทันตั้งโตเพราะมันกำลังเมามั่นกับการฟัดวัวธนูที่เสียท่าอยู่เสียงคำร่ามด้วยความเจ็บปวดสุดขีดดังก้องป่าพร้อมกับเลือดสีดำข้าวคลุ้งสาดกระเด็นออกมาร่างของสมิงเถ่าดิ้นพล่านด้วยความทรมานวัวธนูที่ลุดจากการขยำกระตั้งลักได้แล้วเพิ่นพุ่งเข้าเสียบเข้าที่ต้นข้อเสือรายอย่างแรง
แล้วงัดตัวลอยข้ามหัวกระเด็นตกลงมานอนนิ่งเกลือกฝุ่นและแล้วตัวสมิงเถ่าที่สงบนิ่งไปด้วยฤทธิ์กระสุนอาคมกับวัวธนูค่อยๆสลายกลายเป็นควันสีดำแล้วเหลือแต่เถ่ากระดูกที่ผุกร่อนเท่านั้นลมป่าพัดมาวูบหนึ่งเท่ากระดูกกับปลิวหายไปในอากาศพรานเพชรกับครูทิมถอนหายใจย่างโล่งอกสุดนั่งลงกับพื้นด้วยความอ่อนล้าหน้าตาซีดเซี่ยวแต่ก็มียิ้มบางๆทั้งสองหันยิ้มให้กันด้วยความโล่งอกใจที่รอดตายมาได้ด้านวัวธนูทองแดงหลังจากนำงานสำเร็จเพิ่นก็ค่อยๆกลับร่างเดิมกลายเป็นตุ๊กตาวัวตัวน้อยแล้วลอยมาตกตรงหน้าครูทิมหยิบวัวธนูขึ้นมาแล้วลูบหัวของมันด้วยความยินดีและขอบคุณขอบใจหลายเด้อลูกชายพรานเพชรลุกขึ้นยืนชะโงกหน้าไปเบิ้งมองที่เคยมีร่างสมิงเถ่าแล้วหันมาเว้ากับครูทิมว่าจบสิ้นเสียทีเฮาสิได้กลับบ้านแล้วล่ะครูทิมทั้งสองคนพากันยิ้มกว้างเตรียมตัวเดินทางออกจากป่าอาถรรพ์มุ่งหน้ากลับบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของต่อไปเป็นจังได้กันบ้างครับกับเรื่องเล่าการประจนภัยของพล่านเพชรกับครูทิมจบลงด้วยดีแต่ก็เกือบสิเอาชีวิตมาทิมไว้ในป่าอาถรรพ์สุดท้ายด้วยความสามารถของทั้งคู่ก็สามารถฝ่าฟันจนรอดปลอดภัยกับบ้านหน่อยหน้าสวรรค์ด้วยความปลอดภัยแต่เรื่องเล่าสนุกสนานในหมู่บ้านหน่อยหน้าสวรรค์แห่งนี้ยังบ่หมดเท่านี้เด้อพี่น้องแอดมินสิรีบฝ้าวผลิตออกมาให้พี่น้องได้มวลซืนกันต่อแน่นอนแต่ตอนนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนเด้อครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินช่องน้อยๆช่องนี้กันด้วยเด้อแล้วแอดมินสัญญาว่าสิสร้างผลงานใหม่ๆมาให้พี่น้องได้รับฟังกันอีกแน่นอน